งชัยรุ่งเรืองบ้านนอกดาวค่ะวันนี้นะคะต่ายได้เอาบ้านทรงเรือนกันนิกาค่ะมาส่งลูกค้าที่จังหวัดราชบุรีค่ะตอนนี้นะคะก็ได้นำบ้านขึ้นรถบรรทุกเพื่อไปส่งให้ลูกค้านะคะระหว่างทางการเดินทางก็จะเจออุปสรรคเป็นกิ่งไม้บ้างสายไฟต่ำบ้างถนนอาจจะแคบมีรถสวนซึ่งการจัดส่งบ้านแต่ละหลังนะคะก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะแต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกเช่นกันค่ะสำหรับทีมช่างมืออาชีพของเรานะคะบ้านของเราจะต้องมีโครงสร้างที่แข็งแรงค่ะไม่เช่นนั้นก็จะไม่สามารถที่จะยกขึ้นมาบนรถแล้วก็ส่งให้ลูกค้าได้ทั้งหลังใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะก็ตอนนี้นะคะก็ถึงหน้าไซต์งานที่เราจะลงบ้านแล้วนะคะหลังจากนั้นทีมช่างค่ะก็จะนำตัวบ้านลงจากรถบรรทุกค่ะหลังนี้เรือนกันนิกานะคะก็จะแยกตัวเรือนออกเป็นทั้งหมด3ชิ้นค่ะก็จะมีตัวบ้านใหญ่ค่ะ1ชิ้นมีตัวห้องน้ำค่ะ1ชิ้นแล้วก็มีระเบียง1ชิ้นค่ะทีมช่างก็จะประกอบตัวเรือนเข้าด้วยกันทั้ง3ส่วนหลังจากนั้นก็จะทำงานเก็บรายละเอียดให้กลับมาสวยให้มีความเรียบร้อยดังเดิมค่ะเสร็จแล้วก็จะมาเก็บสีอีกทีหนึ่งค่ะทำให้ตัวเรือนสวยงามเรียบร้อยเหมือนเดิมค่ะหลังจากนั้นเก็บงานเก็บสีเรียบร้อยก็มาเช็คเรื่องระบบไฟค่ะไฟกิ่งไฟช่อไฟโคมจะต้องติดทุกหลอดทุกดวงค่ะสีสันสวยงามเช่นนี้เลยค่ะสำหรับเรือนกันนิกานี้นะคะก็จะเป็นเรือนขนาด1ห้องนอน1ห้องรับแขก1ห้องน้ำพร้อมระเบียงหน้าค่ะหลังคามุงด้วยกระเบื้องไตรลอนสีส้มมาร์เมเรดออเรนจ์ค่ะแต่ถ้าลูกค้าท่านใดไม่ชอบหลังคากระเบื้องก็สามารถเปลี่ยนวัสดุหลังคาเป็นตัวหลังคาซิงเกิลรูฟของอเมริกาก็ได้ค่ะหรือว่าถ้าตัวเรือนนี้มันเล็กไปต้องการจะปรับเปลี่ยนแปลนก็ทำได้หรือจะเพิ่มตัวครัวเพิ่มระเบียงหลังเพิ่มเติมจากตัวไซส์เดิมของเขาก็สามารถมานั่งออกแบบคุยกับทีมช่างของเราได้นะคะสำหรับตัวนี้เราไม่ฟิกค่ะคือลูกค้าอยากได้แบบไหนทรงไหนขนาดเท่าไหร่สั่งได้ทั้งหมดค่ะตัวสีที่เราใช้ทาทั้งภายนอกภายในนะคะเราจะใช้เป็นสีเกรดพรีเมียมค่ะของเบเยอร์ค่ะเป็นสีย้อมไม้เบเยอร์เกรดดีมีเฉดสีให้เลือกหลายสีค่ะแล้วแต่ลูกค้าเลือกได้เลยค่ะภายนอกก็สดใสสวยงามค่ะเดี๋ยวมาชมภายในกันนะคะว่าภายในเขาเป็นยังไงบ้างสำหรับตัวภายในโซนนี้เป็นโซนห้องรับแขกค่ะก็มีโคมไฟลำโพงบลูทูธค่ะมีประตูเลื่อนกั้นระหว่างห้องนอนและห้องรับแขกค่ะตัวเรือนของเราเป็นไม้สักอบแห้งเข้าลิ้นไม้เป็นงานไม้ใหม่ทั้งหมดตัวพื้นเป็นงานไม้เต็งโครงสร้างไม้เต็งค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะถ้าต้องการอยากได้บ้านสวยๆนะคะก็สามารถติดต่อต่ายได้ค่ะที่เบอร์ 0846646514 หรือติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้หน้า Facebook แสงชัยรุ่งเรืองบ้านน็อกดาวน์ค่ะและยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะแสงชัยรุ่งเรืองบ้านน็อกดาวน์ค่ะสวัสดีค่ะ